เลยครับก็สวัสดีนะครับตรงนี้ภาคใต้ฝนพายุเข้าแรงนะครับต้องมีการจัดการด้วยนะครับฝ่าหักมันเลยครับต้นไม้บานอะไรหักมันเลยครับเดียบนะครับภาคใต้ฝนตกแรงนะครับนี่ครับไม้หักมันเลยครับ